วียนศีรษะบ่อยบางคนอาจจะคิดว่าแค่นอนน้อยแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นอาการนำโรคทางระบบประสาทได้นะคะอาการเวียนศีรษะแบบไหนที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ 1. อาการเวียนศีรษะร่วมกับเดินเซมีทรงตัวลำบาก 2. อาการเวียนศีรษะร่วมกับมีเสียงในหูมีความผิดปกติของหูอื้อ 3. อาการเวียนศีรษะร่วมกับมีแขนขาอ่อนแรงหรือว่ามีอาการชามีอาการปากเบี้ยวซึ่งอาจจะเป็นอาการของโรคของหูชั้นในความดันต่ำหรืออาจจะเป็นอาการของเส้นเลือดสมองผิดปกติได้นะคะถ้าคุณสังเกตว่าคุณมีอาการเวียนศีรษะบ่อยๆอย่างหาสาเหตุไม่ได้รีบมาพบแพทย์เฉพาะทางระบบประสาทเพื่อตรวจหาสาเหตุกันค่ะถ้าเรารู้เร็วเราก็สามารถรักษาได้เร็วนะคะ